This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงซีรีส์สับหมูวลคำเริ่มต้นขึ้นแล้วในวันนี้ครับไอเดียของสับหมูเนี่ยมันก็คือสับง่ายนะฮะแล้วทำไมเราต้องรู้สับง่ายด้วยทำไมเราไม่ท่องสับยากเพราะจริงๆคุณต้องท่องสับยากเฉพาะตอนคุณจะสอบครับแต่ว่าชีวิตจริงของเราเนี่ยสับสำนวนที่เราใช้เนี่ยกับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมันเป็นสับง่ายๆทั้งนั้นแหละนะครับเราไม่ได้ใช้คำใหญ่เราไม่ได้ใช้ศัพท์ TOEFL IELTS TOEIC ต่างๆนะครับศัพท์ง่ายๆนี่แหละเอาให้อยู่ก่อนนะฮะเราก็เลยจะเริ่มต้นจากศัพท์ง่ายๆหน้าตาง่ายๆสั้นๆ1คำแล้วค่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผมเลือกมาให้เฉพาะศัพท์สำนวนที่น่าสนใจที่คิดว่าน่าจะได้ใช้จริงๆหรือว่าน่าจะได้เห็นจริงๆในชีวิตประจำวันที่ไม่ใช่แบบตำราวิชาการหรือว่าคอนเทนต์เฉพาะทางมากๆนะครับสับหมูเวอร์ชั่นหนังสือของผม2เล่มมาที่เวอร์ชั่นพอดแคสต์กับคำนี้ดีผมมีให้อีก20คำนับจากวันนี้ไปจนสิ้นปีไล่ไปวันละคำนะครับวันนี้เริ่มต้นกับคำว่า on on มาดูสำนวน on ที่น่าสนใจกันนะครับ on and on If you say that something happens on and on, you mean that it continues to happen for a very long time. อะไรก็ตามที่มัน on and on ก็คือเกิดขึ้นยาวไปยาวเหยียดไปแฝงความหมายของการง่วงๆและน่าเบื่อนิดนึงนะครับเช่น he goes on and on about himself ก็คือพูดเรื่องตัวเองไม่หยุด on and on and off off สะกด off นะครับก็คือเป็นหายทำเลิกเพราะว่า on กับ off ในที่นี้มันแปลว่าเปิดแล้วก็ปิดใช่ไหมครับก็คือเปิดปิด it rained on and off in the afternoon ก็คือช่วงบ่ายวันนี้ฝนแบบตกหยุดตกกระปริบกระปรอยอย่างนี้นะครับ do you work out ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า yeah for 5 years on and off though คือเฮ้ยออกมา5ปีแล้วแต่ว่าออกเป็นช่วงๆอ่ะคือไม่ได้ทำต่อกันทุกวันมีช่วงที่ขี้เกียจบ้างมีช่วงที่หยุดไปบ้างมีช่วงที่ไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ออกอย่างนี้เป็นต้น on and off หรืออาจจะได้ยินว่า on again off again on again off again นะครับก็เป็นสำนวนที่แปลว่าแบบ they've been in the 6th year on again off again relationship อันนี้ก็คือว่า2คนเนี้ยคบกันมา6ปีแล้วแต่ว่ารักๆเลิกนะประมาณนี้ on again off again on again off again on board all passengers should be on board at this time on board ก็คือไม่ว่าจะเป็นรถเป็นเรือยานพาหนะอะไรต่างๆก็คือผู้โดยสารน่าจะขึ้นเครื่องครบทั้งหมดแล้วในเวลานี้นะครับหรือใช้ในเซนส์ว่า welcome to the team it's great to have you on board ก็คือยินดีที่ได้เธอมาร่วมทีมมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมการ on board ก็คือการเข้ามาเป็นพรรคพวกเดียวกัน you know what this deal is too big we have to get it so Mike's the expert let's bring him on board โอ้โหดีลนี้มันใหญ่มากนะเนี่ยคือพลาดไม่ได้แล้วตาไมค์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เลยเอาเข้ามาร่วมทีมไหมอย่างนี้เป็นต้น let's bring him on board เอามาร่วมทีมหรือคำนี้อาจจะหมายถึงว่าin agreement with หรือว่า ready or willing to participate ก็ได้ Is everyone on board with the new plan ทุกคนเห็นด้วยและจะเอาด้วยกับแผนใหม่นี้หรือเปล่า Yeah everyone's on board on it on it it ที่แปลว่าบนมันนี่นะครับมันแปลว่า doing something that needs to be done หรือว่า trying to solve a problem ก็คือทำในสิ่งที่ต้องทำหรือว่าแก้ปัญหาอะไรสักอย่างแบบทันทีนะครับเช่นเว็บล่ม don't worry I'm on it ก็คือโอเครู้แล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการให้คนพูดอาจจะเป็น IT หรือเป็นใครก็ตามทีที่สามารถจัดการแก้ปัญหาได้แบบทันทีนะครับประโยคนี้ดีนะท่องเอาไว้เลยครับเผื่อได้ใช้บ่อย I'm on it I'm on it ก็แปลว่า I'll take care of it I'll solve the problem right away I'm on it สมมุติเกิดเหตุไม่คาดฝันบางอย่างแล้วกำลังจะมีคนอ้าปากด่าหรือว่าอ้าปากโวยอ้าปากบ่นอะไรสักอย่างแล้วพูดเลย I'm on it ก็คือเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวจัดการให้ I'm on it on the way ก็คือระหว่างทางนะครับ I'm on my way ฉันกำลังเดินทางไป
he's on his way เขากำลังมาที่นี่นะครับหรือไม่ใช่การเดินทางแต่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะเช่น they have 4 kids and another one on the way ก็คือพวกเขามีลูก4คนแล้วและกำลังจะมาอีกคนหนึ่งก็คือตอนนี้กำลังท้องอยู่แล้วเร็วๆนี้คนที่5ก็กำลังจะมาแล้ว on the way on my own คำนี้แปลว่า alone แปลว่าโดยลำพังโดยตัวคนเดียวนะครับ I always do things on my own ไม่ว่าอะไรก็ตามฉันมักจะทำด้วยตัวของฉันเองคนเดียวเช่น I go to eat at a restaurant on my own I go to a movie on my own I go on a trip on my own ก็คือทำทุกอย่างคนเดียว enjoy อย่างนั้นไม่ชอบแบบกิจกรรมหมู่คณะนะครับชอบไปกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวเดินทางคนเดียวก็ได้ไม่มีปัญหานะครับหรือว่าเป็นเซนส์ของการสามารถทำอะไรได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครอย่างนี้ก็ได้เช่น I finished the report on my own ฉันทำรายงานฉบับนี้เสร็จได้ด้วยตัวของฉันเองไม่ต้องให้ใครช่วยเลย on my own on top of that สำนวนนี้แปลว่า in addition to something especially something unpleasant ก็คือนอกไปจากนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเช่น we missed our flight and on top of that we have to wait for another 6 hours for the next one คือตกเครื่องยังไม่พอนอกไปจากนั้นซ้ำร้ายยังต้องรออีกตั้ง6 ชั่วโมงกว่าจะมีไฟลท์ต่อไปมันคือคำว่าซ้ำร้ายไปกว่านั้นแย่ไปกว่านั้นนะครับ and then we missed the bus and on top of that it started raining อันนี้ก็ตกรถเมล์เท่านั้นยังไม่พอฝนตกอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ on top of that ซ้ำร้ายไปกว่านั้น on top of that on purpose คำนี้แปลว่า intentional แปลว่า not an accident ก็คือตั้งใจทำอะไรสักอย่าง on purpose ก็คือตั้งใจทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวไม่ใช่ว่าตั้งอกตั้งใจแบบขยันอะไรอย่างนี้นะครับแต่หมายถึงโดยเจตนาไม่บังเอิญนะครับ Did you do it on purpose? No, I swear it was totally an accident นี่แกตั้งใจปะเนี่ยไม่ใช่อันนี้สาบานเลยอุบัติเหตุจริงๆไม่ได้เจตนา He dropped it on purpose อันนี้ไม่ได้หลุดมือนะเนี่ยตั้งใจทำหล่นนะเนี่ยหรือมีอีกอันนึงที่น่าสนใจครับ She accidentally on purpose ran into him at his favorite bookstore สำนวน accidentally on purpose คือตั้งใจ accidentally ก็คือบังเอิญใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสำนวนนี้คือตั้งใจให้ดูเหมือนบังเอิญก็คือทำเป็นว่าบังเอิญเจอแต่รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเป็นร้านหนังสือโปรดมันมาบ่อยมากทุกวันเสาร์ตอนบ่ายมันต้องมาไปดักรอแล้วทำเป็นว่าอ๋อบังเอิญจังมาเจอกันอะไรอย่างนี้แต่จริงๆนี่คือ accidentally on purpose สำนวนนี้น่าใช้นะครับ on purpose on track อะไรก็ตามที่มัน on track ก็คือวิ่งไปตามนึกภาพรถไฟที่มันวิ่งไปตามรางนั่นก็คือเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นตรงข้ามคือ off track ก็คือตกรางไปนะฮะเช่น we were a little bit behind schedule but we're back on track now ก็คือก่อนหน้านี้มันทำงานช้ากว่ากำหนดไปนิดนึงแต่ตอนนี้คือกลับมาเป็นอย่างที่ควรเป็นแล้วก็หมายถึงว่าทำงานทันแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าคนที่แบบอยากลดความอ้วนอย่างเงี้ยช่วงแรกๆก็ขยันมากเลยนะทำทุกอย่างออกกำลังกายกินอาหารสุขภาพแต่แอบหลุดไปช่วงหนึ่งประมาณแบบว่า 2-3 วันมีปาร์ตี้พอดีก็หลุดกระจายเลยนะครับชีทเดย์3 วันซ้อนแต่ตอนนี้ I'm back on track now เมื่อก่อนนี้หลุดไปตอนนี้กลับมาตั้งใจไดเอทเหมือนเดิมละอย่างนี้เป็นต้น on track on the right track หรือว่า on the wrong track ก็คือมาผิดทางหรือมาถูกทางนั่นเองนะครับสมมุติตั้งแต่เปลี่ยนเมนูมาเนี่ยโอ้โหลูกค้าเข้าร้านรัวๆยอดขายพุ่งสุดๆ I think we're on the right track now ก็คือเรามาถูกทางแล้วนะครับหรือตรงข้ามกันเลยก็คือ on the wrong track I feel that this campaign is completely on the wrong track ไอ้แคมเปญเนี่ยเราว่ามาผิดทางว่ะเราตั้งเป้าอย่างหนึ่งแต่ว่าแคมเปญกำลังพาไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยเราต้องมาเริ่มต้นกันใหม่หน่อยไหม We're on the wrong track Let's start over on good terms terms นะครับ on good terms สำนวนนี้แปลว่า having a friendly or pleasant relationship with someone ก็คือญาติดีกันนั่นเองสนิทสนมสายใยรักใคร่กันต่างๆนะครับ Yeah we used to hate each other but my sister and I are on good terms now ก็ใช่แหละที่เมื่อก่อนเราเกลียดขี้หน้ากันนะแต่ว่าตอนนี้พี่สาวผมกับผมเนี่ยเราญาติดีกันแล้ว We're on good terms now
หรือว่า you should always try to be on good terms with your boss คือกับหัวหน้าเนี่ยอย่าพยายามหาเรื่องทะเลาะด้วยอย่าหาเหตุผลให้เขาเกลียดขี้หน้าดีๆกันไว้รักษาความสัมพันธ์ให้ดีเอาไว้แล้วชีวิตเราจะดีนะครับ you should always be on good terms with your boss on a first name basis first name ก็คือชื่อต้นชื่อตัวสำนวนนี้มันแปลว่า knowing someone very well รู้จักคุ้นเคยกับใครดีมากๆจนเรียกชื่อจริงกันในบริบทภาษาไทยมันอาจจะบอกว่าสนิทกันจนเรียกชื่อเล่นก็ได้นะแต่ฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ายังไม่สนิทกันมากเขาจะเรียกนามสกุลถูกไหมครับ Mr. Smith Mrs. Brown อย่างนี้เป็นต้นแต่พอสนิทกันแล้วเนี่ยเริ่มเรียกแบบ Mary เรียกโจเซฟขึ้นมาต่างๆเนี่ยอันนี้แสดงว่าสนิทแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่บอกว่า I am on the first name basis with him ก็แปลว่าเฮ้ยเราสีกันสนิทกันจนเรียกชื่อจริงกันได้แล้ว on a first name basis on a roll R-O-L-L นะครับ on a roll คำนี้แปลตรงๆเลยก็คือกำลังมือขึ้นทำอะไรก็สำเร็จไปหมดอย่างต่อเนื่องรัวๆนั่นคือ on a roll สำเร็จครั้งเดียวยังไม่ on a roll นะครับแต่ถ้าสมมุติเกิดทำไอ้นี่ก็ได้ทำไอ้นั่นก็ได้อีกทำไอ้นี่ก็ได้อีกโอ้โห 3-4 อย่างต่อกันอันนี้คือ he's on a roll กำลังมือขึ้น 3 championship titles in a row wow that team is really on a roll in a row R-O-W เสียงคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ R-O-W in a row แปลว่าติดกัน on a roll R-O-L-L แปลว่ากำลังมือขึ้นโอ้โหชนะแชมเปี้ยนชิพ3ตำแหน่งเลยเหรอวะโอ้โหทีมนี้กำลังมือขึ้นสุดๆกำลังฮอตสุดๆนั่นเอง It takes me a while to get some ideas down but once I get on a roll I usually end up writing 5 or 6 pages a night อันนี้น่าจะเป็นนักเขียนนะคืออีตอนคิดไอเดียว่าจะเขียนอะไรเนี่ยจะยากหน่อยจะใช้เวลาเยอะหน่อยแต่พอได้แล้วเนี่ยโอ้โหมันจะไม่หยุดเลยคือเขียนได้คืนนึง 5-6 หน้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Hey don't stop me now I'm on a roll อันนี้ผมนึกภาพประมาณอยู่ในบ่อนคาสิโนเลยนะครับโยกสล็อตเนี่ยโอ้โหได้ติดกันตลอดหรือว่าเล่นไพ่ก็ได้ตลอดเลย3 4 5 6 7 8 ตาเพื่อนบอกเฮ้ยพอเหอะขึ้นห้องได้แล้วได้มาเยอะแล้วไปกินข้าวกันเถอะไปดูโชว์กันเถอะ Don't stop me now I'm on a roll here เฮ้ยหยุดไม่ได้มือกำลังขึ้นแล้วส่วนใหญ่จบยังไงฮะหมดตูดนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าตอนที่กำลังมือขึ้นเนี่ยต้องรู้จักหยุดให้เป็นด้วยนะไม่งั้นจะเจ๊งนะ On second thought เหมือนคำที่เคยพูดแล้วเนาะ On second thought เป็นสำนวนที่แสดงความแบบเอ๊ะหรือจะอย่างนี้ดีหรือเอ๊ะพอไปลองคิดดูแล้วแบบนี้ดีกว่านะครับเช่นที่ร้านอาหารเราอาจจะบอกว่า I'll have a club sandwich wait actually on second thought let's try the pasta it looks really good ตอนแรกก็จะสั่งแซนด์วิชนะครับซึ่งปกติอาจจะสั่งอย่างนี้ทุกครั้งเลยแล้วก็บอกเอ๊ะเดี๋ยวนะคิดดูอีกทีลองกินพาสต้าดีกว่าวันนี้เห็นของโต๊ะข้างๆน่ากินมากเลย on second thought เปลี่ยนใจนะฮะ wait here don't move you know what on second thought follow me I think you should be there tooคือตอนแรกจะบอกเพื่อนว่ารออยู่ที่นี่นะไม่ต้องขยับขยื่นไปไหนเลยนะแต่เอ๊ะเดี๋ยวคิดดูอีกทีแล้วตามลงมาดีกว่าฉันว่าแกต้องไปด้วยแสดงความเปลี่ยนใจนะครับ on second thought on thin ice บนน้ำแข็งที่บางสุดๆมันแปลว่าสถานการณ์หรือใครบางคนที่หมิ่นเหม่มากกับความพังพินาศ someone or something is very close to getting into trouble difficulty or dangerเช่นเจ้านายอาจจะบอกว่า you're on thin ice Jimmy if you come in late one more time you're fired สมมุติเดือนนี้อีจิมี่อาจจะเลทมาแล้ว8วันนะครับแล้วเจ้านายก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วบอกเฮ้ยจิมมี่ตอนนี้เปรียบเสมือนแกกำลังยืนอยู่บนน้ำแข็งบางๆแล้วนะเปราะบางมากพื้นจะถล่มแหล่ไม่ถล่มแหล่แล้วถ้าเกิดเลทอีกครั้งเดียวไล่ออกนะเว้ยนี่คือ thin ice อันตรายสุดๆ on thin ice on the DL DL ในที่นี้เป็นตัวย่อนะครับคือตัว D dog แล้วก็ตัว L มันย่อมาจาก down low D-O-W-N down L-O-W low on the DL เป็นสำนวนแปลว่า in secret หรือว่า being known only by a select few people คือไม่เป็นความลับเลยก็คือมีคนรู้น้อยมากๆนะครับ keep this on the DL เป็นสำนวนก็แปลว่ารู้แล้วอุบไว้นะนั่นเอง
on the DL keep this on the DL but our company is about to get bought pretty soon เฮ้ยรู้แล้วอย่าไปบอกใครนะเว้ยบริษัทของเรากำลังจะโดนซื้อแล้วเร็วๆนี้ yes she's pregnant but she'd like it to stay on the DL for now don't tell anyone okay how did you know that anyway คือใช่ที่บอกว่าเธอกำลังท้องอะถูกแล้วแต่ว่าเธอยังไม่ค่อยอยากให้ใครรู้อะเก็บเป็นความลับจะไปบอกใครมากนะจะว่าไปนี่แกรู้ได้ไงวะเนี่ย on the DL on the QT อีกหนึ่งตัวย่อครับตัว Q แล้วก็ตัว T ครับ if you do something on the QT you do it secretly ก็คือแปลคล้ายกันมากเลยกับ DL เมื่อสักครู่นี้นะครับ QT ในที่นี้ก็ย่อมาจาก quiet ก็คือเงียบๆนะครับ confidential secret without anyone else knowing นั่นคือ on the QT please keep this information on the QT it turns out he's been moonlighting on the QT ปรากฏว่าไอ้หมอนี่แอบรับจ็อบรับฝิ่นเพียบเลยนะครับ moonlight ก็แปลว่าทำงานพิเศษนั่นเอง on the QT on the safe side safe S-A-F-E แปลว่าปลอดภัยนะครับ S-I-D-E ก็แปลว่าข้างอยู่ในข้างที่ปลอดภัยก็คือ avoiding potential dangers or problems ก็คือปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะครับ I cook extra food just to be on the safe side in case more people show up ก็คือทำอาหารสำรองไว้เยอะหน่อยเผื่อถ้าเกิดมีคนมางานเรามากกว่าที่เราคิด to be on the safe side หรือถ้าสมมุติเกิดเพื่อนทำท่าแบบป่วยๆนิดนึงแล้วมันก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขอกินยาแล้วไปนอนดีกว่าเราก็อาจจะบอกว่า I think you should stay on the safe side and go see the doctor เฮ้ยเซฟไปหาหมอเหอะ on the safe side on steroids steroids ในที่นี้ก็คือสิ่งที่นักกีฬาฉีดเข้าไปเพื่ออัพให้กลายเป็น the Hulk นะครับแล้วก็ใช้ในความหมายเปรียบเทียบครับก็คือ in a bigger or more intense form than normal หรือว่า extreme เช่นdid you hear that It sounded like that car is on steroids ก็คืออาจจะได้ยินเสียงแบบรถแข่งแบบแว้นแบบดังมากผ่านไปแล้วก็เสียงแม่งเหมือนรถคันนี้โดปสเตียรอยด์เข้าไปนะครับหรือ The new social media website is described as Facebook on steroids ก็คือกำลังจะมีโซเชียลมีเดียใหม่ขึ้นมาแล้วก็เคลมตัวเองว่าประหนึ่ง Facebook ที่โดปยาเข้าไปอีกนะครับก็คือนึกภาพ Facebook ละคูณ10คูณ100ประมาณนั้นนะครับ on steroids และนั่นก็คือศัพท์หมูทั้งหมดในวันนี้นะครับกับซีรีส์ศัพท์หมูวันละคำทั้งหมดงอกออกมาจากคำว่า on นะครับมาทบทวนกันเร็วๆอีกหนึ่งครั้งทั้งหมดครับ on and on ก็แปลว่าเรื่อยเจื้อยไปไม่มีทางจะหยุดง่ายๆ on and on and off ก็คือผีเข้าผีออกน้ำขึ้นน้ำลงเดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะไรประมาณนี้ on and off I'm on it ก็คือเดี๋ยวจัดการทันทีเลยครับเดี๋ยวจะไปจัดการให้ครับ I'm on it I'm on my way กำลังเดินทางไปนะ I'm on my way I'm on my own ก็คือฉันอยู่โดยลำพังอยู่คนเดียว I'm on my own on top of that นอกจากนั้นยังมีอะไรที่ยิ่งกว่าไปอีก on top of that on purpose ก็คือโดยเจตนาโดยตั้งใจ on purpose back on track อาจจะเคยเป๋ไปนิดนึงแต่ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วกลับมาเป็นอย่างที่ควรจะเป็นแล้ว back on track we're on the right track มาถูกทางแล้ว we're on the right track but you're on the wrong track ฉันว่าเธอไปผิดทางแล้วนะ you're on the wrong track on good terms คือญาติดีกัน friendly กันครับรักกันใส่ใยกันon good terms on the first name basis สนิทสนมซีกันสุดๆ on the first name basis I'm on a roll กำลังมือขึ้นเลยเนี่ย I'm on a roll on second thought เดี๋ยวนะไปคิดดูอีกทีแล้วอย่างนี้ดีกว่า on second thought on thin ice กำลังอยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงและอันตรายมากๆ on thin ice on the DL กับ on the QT ความหมายคล้ายกันก็คือทำเป็นความลับจุอย่าเอ็ดไปอย่าบอกใครเด็ดขาด on the DL on the QT on the safe side ปลอดภัยไว้ก่อนอย่าเสี่ยงเลย on the safe side on steroids คืออะไรที่เป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าของอะไรสักอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู on steroids และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 2,300 กับอีก4คำและสำนวนครับ
และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้กับซีรีส์ส่งท้ายปี 2019 ส่งท้ายปีหมูมุ่งสู่ปีหนูไปด้วยกันกับศัพท์หมูวลคำนะครับติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับส่วน WKND หรือว่า Weekends at คำนี้ดีเนี่ยก็ยังจะคงเป็นการเล่านิทานภาษาอังกฤษในวันเสาร์แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดการออกเสียงในวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับติดตามกันได้ทุกช่องทางทั้งที่ thestandard.co ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ YouTube Joox และ Spotify ผมบิ๊กบูนวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears